สวัสดีครับทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ชุดคลิปซีรีส์ The Asperger Story by พีสุรเชษฐ์ชุดคลิปที่จะทำให้ทุกๆคนไปรู้จักกับโรค Asperger Syndrome กันอย่างลึกซึ้งในทุกๆด้านทุกๆมุมนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นตอนที่ 12 มีชื่อตอนว่าประโยชน์ของการเรียนการแสดงครับหรือที่เราเรียกว่าเรียน acting นั่นแหละครับคืออย่างนี้ครับทุกคนการเรียน acting เนี่ยมันไม่ได้มีประโยชน์กับแค่กลุ่ม Asperger นะครับแต่ว่ามันมีประโยชน์กับคนทุกคนเลยนะครับผมมองว่ามันมีส่วนช่วยเรื่องของการสร้างความมั่นใจเรื่องของการพัฒนาบุคลิกภาพนะครับเรื่องของการใช้เสียงเรื่องของความคิดสร้างสรรค์อะไรแบบนี้มันมีส่วนช่วยได้หมดนะเพราะว่าการเรียน acting เนี่ยมันก็คือการเรียนศิลปะประเภทหนึ่งครับเนาะทีนี้เนี่ยคืออย่างนี้ครับคือผมมองว่ามันไม่จำเป็นว่าจะต้องเรียนเพื่อเป็นนักแสดงอย่างเดียวนะครับคือเราเรียนเพื่อพัฒนาบุคลิกภาพของเราก็ได้นะไม่จำเป็นว่าจะต้องเรียนเพื่อเป็นการแสดงนักแสดงอย่างเดียวอะไรแบบนี้เนาะถ้าเรียนลึกๆใช่คือเรียนเพื่อใช้ในการแสดงเป็นนักแสดงแต่ว่าถ้าเรียนระดับเบื้องต้น Basic Acting เนี่ยคือไม่จำเป็นเนาะวันนี้ผมเลยจะมาเล่าประสบการณ์ตรงให้ฟังนะว่าผมเคยเรียน Basic Acting ไปนะครับเมื่อปี 2019 นะครับก็ประมาณ4 ปีที่แล้วนะผมเคยเรียน Basic Acting ไปนะครับว่ามันเป็นอย่างไรบ้างเรียนเป็น1คอร์สเนาะจะมาเล่าให้ฟังว่าเป็นอย่างไรนะครับว่าเราได้อะไรจากการเรียนพวกนี้บ้างนะแล้วท่านก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูแล้วกันนะว่ามันเอาไปประยุกต์ใช้กับลูกหลานท่านอย่างไรนะครับแล้วก็เผื่อใครที่สนใจเรียน acting ก็จะได้รู้เนาะว่าถ้าเรียน basic acting เนี่ยมันเป็นอย่างไรมันมีประโยชน์อย่างไรได้บ้างนะก็เดี๋ยวเราไปเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับก่อนอื่นเรามาเข้าใจกันก่อนครับว่า acting คืออะไรนะคืออย่างนี้ครับครูเงาะเคยพูดไว้ว่าคนไทยเข้าใจคำว่า acting ผิดนะคือ acting ถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะมันก็แปลว่าการแสดงแหละนะแต่ว่าคนไทยเนี่ยมักจะเข้าใจผิดว่า acting คือการแสดงที่เป็น over acting แต่ในความเป็นจริงacting ก็คือการแสดงทุกอย่างเลยทุกประเภทเลยนะเราดูได้ง่ายๆก็คือคนไทยเวลาด่าใครบางทีจะด่าว่าคนนี้ขี้แอคอะไรแบบนี้ใช่ไหมคือคำว่าขี้แอคในความหมายของคนไทยก็คือแสดงเกินเหตุแสดงเกินไปเวอร์อย่างเงี้ยแบบแสดงเวอร์จนเกินเหตุเราก็เลยเข้าใจกันว่า acting เนี่ยมันคืออะไรที่แบบแสดงเกินเหตุแสดงแบบเวอร์เกินไปแต่ในความเป็นจริงไม่ใช่นะครับอันนั้นเรียกว่า over acting ก็คือแสดงเกินเหตุนะเกินไปเวอร์เกินไปอะไรแบบนี้เนาะแต่ว่าจริงๆเนี่ย acting เนี่ยมันก็หมายถึงการแสดงออกทุกอย่างอะไรครับครูเงาะได้บอกว่าคำว่า acting เนี่ยมันมาจากคำว่า action บวก ing action คืออะไร action ก็คือการกระทำการแสดงออกถูกต้องป่ะ ing ก็คือการแสดงออกนั่นแหละก็เป็นอะไร ing ก็คือเป็นเรื่องของการใช่ป่ะเป็นเรื่องของกริยาใช่ไหมนั่นแหละ action กับ ing รวมกันเป็น acting นะเพราะฉะนั้น acting เนี่ยก็คือหมายถึงการแสดงออกทุกอย่างทุกประเภทนะครับการแสดงทุกอย่างมันก็คือการแสดงทุกอย่างที่เป็นมนุษย์มนุษย์แสดงอะไรออกมานั่นก็คือการ acting ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียน acting ก็คือเรียนเรื่องของการแสดงออกนั่นแหละเรียนเรื่องของการแสดงบุคลิกภาพอะไรพวกนั้นนั่นแหละเรียนเรื่องของการแสดงอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คนอื่นรับรู้ได้อะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นการเรียน acting เนี่ยมันจึงเป็นการปรับเรื่องของบุคลิกภาพของเราครับปรับเรื่องของการสื่อสารของเราในตัวด้วยนะซึ่งผมมองว่ามันก็มีประโยชน์กับกลุ่มมีประโยชน์กับกลุ่ม Asperger โดยตรงนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องพูดก่อนนะว่าถ้าเกิดคนที่เป็น Asperger เนี่ยถ้าเป็นน้อยๆเนี่ยผมมองว่าเรียนได้นะครับไปเรียนกับคนปกติทั่วไปได้แต่ถ้าเป็นเยอะหน่อยผมมองว่าอาจจะไม่เหมาะนะครับอาจจะต้องไปสายพวกดราม่าเทอราปีคือพวกสายละครบำบัดการแสดงบำบัดอะไรแบบนี้เขาเรียกว่าการละครบำบัดประมาณนี้มากกว่านะมากกว่าที่จะมาสายเรียน acting ปกติเพราะว่าผมมองว่าเรียน acting ปกติไม่น่าไหวครับแล้ว acting coach ที่เป็นครูสอนacting ปกติครับไม่น่าโค้ชได้ครับไม่น่าโค้ช Asperger Syndrome ได้ไหวนะครับถ้าเป็นเยอะนะแต่ถ้าเป็นน้อยๆเนี่ยเขายังโค้ชไหวนะเท่าที่ผมเห็นนะถ้าเป็นน้อยๆเนี่ยยังพอที่จะโค้ชกันได้เนาะอาจจะโค้ชได้ไม่ดีเท่ากับคนปกติประสิทธิภาพที่ได้จะไม่ดีเท่ากับคนปกติแต่ว่าอย่างน้อยเขายังพอโค้ชได้เนาะแต่ถ้าเกิดเป็นสายที่เป็นเยอะๆเป็นหนักๆผมมองว่าอันนี้อาจจะต้องเป็นสายดราม่าเทอราปีมากกว่าเนาะ acting coach ปกติไม่น่ารับมือได้เนาะแต่ว่าอย่างผมเนี่ยผมเป็นน้อยไงผมเลยเลือกที่จะเรียนกับคนปกติได้ครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็เคยคุยกับครูที่เป็นครูสอน acting เหมือนกันว่าเขามองออกไหมเขาก็บอกว่าเขาก็มองออกว่าเราผิดปกติแหละเพราะว่าเขาสอนเขาก็รู้ว่ามันไม่ปกติแต่ว่าไม่รู้หรอกว่าเป็นอะไรขนาดไหนอะไรแต่รู้แค่ว่ามันไม่ปกติมันมีบางอย่างที่ไม่ปกติเขามองออกเขารู้นะเพราะว่าเขาคือ acting มันก็คือการเรียนจิตวิทยาอย่างหนึ่งครับแค่เป็นจิตวิทยาที่ไม่เหมือนกับที่ผมเรียนในสายจิตโดยตรงแค่นั้นเองอันนี้มันเป็นจิตวิทยาเรื่องของบุคลิกภาพเรื่องของการแสดงออกเรื่องของการกระทำอะไรแบบนี้มันจะเป็นอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยครับนั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยรู้ครับเขาก็มองออกว่าเรามีบางอย่างที่ไม่ปกติเนาะแต่ว่ามันก็สอนได้เขาก็เลยสอนนะแค่ว่ามันจะได้เก็บได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่ากับคนปกติเก็บได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าคนปกติแค่นั้นเองนะครับนั่นแหละนี่คือสิ่งที่เราได้แต่อย่างน้อยมันก็ช่วยพัฒนาเราได้ไงเพราะฉะนั้นผมจึงมองว่าการเรียน acting มีประโยชน์ครับ
ทีนี้เนี่ยผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังครับว่าที่ผมเรียน acting ไป1 คอร์สเนี่ยเรียนอะไรบ้างนะแต่ว่าเล่าให้ฟังแบบย่อๆแล้วกันเนาะในช่วงแรกๆเนี่ยในคลาสแรกๆนะครับก็เรียนเรื่องของการปรับความเชื่อปรับทัศนคตินะครับปรับเรื่องของความกลัวนะครับปรับบุคลิกภาพอะไรแบบนี้เนาะปรับสมาธิเช่นเราคนไทยเนี่ยจะกลัวเรื่องการเข้าหาคนเราจะไม่กล้าเข้าหาคนเหมือนฝรั่งเขาก็จะมาหาวิธีปรับว่าแบบทำยังไงเราจะสามารถทำลายกำแพงความกลัวนี้ออกไปได้แบบนี้ครับมันก็ทำให้เราเนี่ยกล้าเข้าหาคนมากยิ่งขึ้นเนาะอะไรแบบนี้ก็คือการทำลายกำแพงความกลัวหรือว่าความกลัวอีกประเภทหนึ่งก็คือคนเราเนี่ยเวลาทำอะไรเนี่ยจะไม่กล้าทำแบบเต็ม100%ไม่กล้าทำแบบเต็มที่ไม่กล้าเล่นใหญ่เล่นจริงจังเล่นแบบเต็มร้อยไม่ใช่เล่นใหญ่ดิเขาเรียกว่าอะไรเล่นแบบเล่นเต็ม100%ถามว่าเป็นเพราะว่าอะไรเพราะเรากลัวหลายๆอย่างครับเรากลัวเรื่องของการแบบกลัวไม่หล่อกลัวไม่สวยนะครับกลัวเรื่องของความเสียความมั่นใจกลัวผิดพลาดกลัวทำความผิดพลาดกลัวขายหน้ากลัวเสียหน้าอะไรแบบนี้เขาก็จะสอนวิธีครับว่าเราจะทำยังไงถึงจะสามารถทำลายกำแพงความกลัวพวกนี้ได้นะครับเช่นการใช้กฎ3 วิการทำอะไรออกมาจาก instinct นะครับคือทำออกมาจากสัญชาตญาณเลยไม่ต้องคิดนะครับอย่าใช้ความคิดเพราะเกิดยิ่งทำอะไรยิ่งคิดมากเนี่ยจะยิ่งกลัวมากนะครับทำอะไรแล้วไม่ทำทันทีจะยิ่งกลัวมากแต่ถ้าเกิดทำอะไรที่ออกมาจาก instinct นะครับออกมาโดยทันทีเนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้เราเนี่ยกล้าแสดงออกสิ่งนั้นมากขึ้นคือทำออกมาโดยไม่ต้องคิดครับใช้สัญชาตญาณในการแสดงออกมาเลยอะไรแบบนี้มันก็จะช่วยลดความกลัวได้อะไรแบบนี้ครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นการทำผ่านกิจกรรมนะครับจะเป็นกิจกรรมการแสดงอย่างหนึ่งที่เขาออกแบบเอาไว้นะครับอันนี้คือคลาสแรกๆที่ผมเรียนครับเรียนเรื่องคาแรคเตอร์ครับคือการเรียนเรื่องคาแรคเตอร์เนี่ยก็คือเขาได้บอกว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะมีคาแรคเตอร์ของมันเช่นสั้นยาวใหญ่เล็กโค้งตรงอะไรแบบนี้เนาะนักแสดงที่ดีเนี่ยก็คือต้องเปลี่ยนคาแรคเตอร์ให้ได้ตามบทที่ควรจะต้องเป็นนะครับอย่างจอห์นนี่เดฟอย่างเงี้ยตอนที่แสดงเป็นแจ็คสเปโร่ใช่ไหมเขาก็จะแบบวิบวับวิบวับอะไรใช่ป่ะแต่ถ้าเกิดเขาแสดงหนังเรื่องอื่นเขาก็จะเป็นคาแรคเตอร์อีกแบบหนึ่งของเขาอะไรแบบเนี้ยยิ่งเปลี่ยนคาแรคเตอร์เป็นตัวละครนั้นยิ่งดีเท่าไหร่เนี่ยแปลว่าเราเนี่ยยิ่งมีความยืดหยุ่นเรายิ่งมีการแบบเข้าถึงความเป็นนักแสดงในตัวนั้นยิ่งแสดงได้ดีมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเราจะต้องเรียนเรื่องการปรับคาแรคเตอร์ครับอย่างถ้าเกิดว่ากิจกรรมนึงให้เดินอย่างเงี้ยถ้าเขาบอกว่าเส้นตรงเราจะต้องเดินยังไงก็ได้ให้เป็นเส้นตรงเช่นเดินเหมือนหุ่นยนต์อะไรแบบนี้แต่ถ้าเกิดเขาบอกว่าเป็นเส้นโค้งเราก็ต้องโค้งตัวอะไรอย่างเงี้ยให้ได้ให้มันเหมือนกับการเขาเรียกอะไรเป็นเหมือนกับการเคลื่อนที่แบบการโค้งอะไรการโค้งนะครับการเคลื่อนที่แบบการโค้งอะไรแบบนี้ซึ่งนั่นแหละก็คือเป็นการสอนเรื่องของการปรับคาแรคเตอร์ของเรานะครับถ้าเกิดว่าใหญ่เราก็ต้องเล่นใหญ่ไว้เล็กเราก็ต้องเล่นเล็กๆเอาไว้อะไรแบบนี้ก็คือเป็นไปตามบทที่ควรจะต้องเป็นคือในชีวิตจริงอ่ะมันอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนี้ก็ได้นะเพราะว่าอันนั้นเป็นเรื่องของการแสดงละเป็นเรื่องของการที่จะต้องเป็นคาแรคเตอร์ของนักแสดงว่านักแสดงต้องมีคาแรคเตอร์ให้ตรงกับบทใช่ป่ะแต่ว่าในชีวิตจริงอ่ะมันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนี้แต่ว่าชีวิตจริงถ้าเกิดเราทำแบบนี้ได้เราก็เพิ่มความยืดหยุ่นในชีวิตเราได้ไงว่าแบบชีวิตเราก็ปรับคาแรคเตอร์ของเราปรับบุคลิกของเราให้เป็นหลายแบบให้เหมาะกับแต่ละสถานการณ์ได้อะไรแบบนี้ครับมันก็ช่วยปรับตรงนี้ได้อะไรแบบนี้เนาะอันนี้คือสิ่งที่เอาไปประยุกต์ใช้กับชีวิตจริงได้นะก็คือชีวิตจริงไม่ต้องเอาไปใช้เรื่องของการแสดงแต่ว่าชีวิตจริงคือเอาไปใช้ให้มันเหมาะสมกับแต่ละบทบาทแต่ละสถานที่อะไรแบบนี้เอาอะไรแบบนี้ครับอันนี้คือในแง่ของชีวิตจริงครับสอนเรื่องของการใช้เสียงครับการใช้เสียงที่ถูกต้องเนี่ยมันก็ต้องมาจากการหายใจที่ถูกต้องด้วยการหายใจที่ถูกต้องเช่นการหายใจเข้าท้องต้องป่องแบบนี้หรือว่าการออกเสียงเนี้ยเสียงจะต้องมาจากไหนเช่นจะต้องมาจากกระบังลมมาจากหน้าท้องอะไรแบบนี้นะครับไม่ใช่มาจากบางส่วนคือการใช้กล้ามเนื้อที่ถูกต้องอ่ะคือการออกเสียงที่ถูกต้องคือต้องใช้กล้ามเนื้อที่ถูกต้องด้วยแล้วก็จะมีการสอนแล้วก็ฝึกเรื่องของกระบังลมด้วยนะครับเพราะกระบังลมเราจะต้องแข็งแรงด้วยเนาะอย่างเช่นฝึกโดยการแข่งกันเป่าทิชชู่ใครเป่าได้นานสุดเนี่ยแปลว่าลมหายใจคุณแข็งแรงแล้วก็ลมหายใจแข็งแรงมาจากอะไรมาจากกระบังลมที่แข็งแรงแบบนี้อะไรแบบนี้แปลว่าใครก็ตามที่เป่าทิชชู่แล้วมันลอยได้นานสุดก็แปลว่าคนนั้นเนี่ยกระบังลมแข็งแรงสุดอะไรแบบนี้ครับเนาะก็เป็นการฝึกเรื่องของการหายใจที่ถูกต้องนะแล้วก็สอนเรื่องของรูปปากด้วยครับรูปปากที่ถูกต้องเนี่ยก็คือมันจะช่วยทำให้การออกเสียงที่ถูกต้องเชฟของปากที่ถูกต้องเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยออกเสียงได้ถูกต้องแล้วออกเสียงได้ชัดครับอย่างเช่นรูปปากมันก็จะมีเสียง R E I O U 5 เสียงอะไรแบบนี้เราก็ต้องมีรูปปากที่ชัดเจนนะครับมันก็จะทำให้การออกเสียงเนี่ยมันชัดนะครับแล้วก็ถ้าเกิดรูปปากเราชัดเจนเนี่ยเราพูดโดยไม่มีเสียงอีกฝ่ายหนึ่งจะมองออกว่าเราพูดว่าอะไรอะไรแบบนี้อีกฝ่ายหนึ่งจะมองออกนะว่าเราพูดว่าอะไรเพราะว่ารูปปากเรามันชัดเจนพออีกฝ่ายหนึ่งจะมองออกว่าอันเนี้ยพูดว่าอะไรนะครับแต่ว่าผมจะอ่านไม่ออกหรอกเพราะว่าด้วยภาวะแอสเพอร์เกอร์มันจะมองไม่ออกนะครับมันจะเดากันไม่ถูกนะแต่ว่าถ้าเป็นคนปกติจะเดาถูกแต่ว่าไม่เป็นไรอันนี้ก็ไม่ว่ากันแต่ว่ามันก็ฝึกกันได้ไงแล้วก็ฝึกเดาไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้ก็ได้เดาจากรูปปากว่าอันนี้พูดว่าอะไรแบบนี้ถ้ารูปปากเรามันชัดเจนพอมันก็จะมองออกว่าคนนี้พูดว่าอะไรโดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้เสียงเนาะอะไรแบบนี้ครับแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของการออกเสียงที่ถูกต้องเช่น
ช่นออกเสียงรอเรือให้ชัดเจนออกเสียงสอเสือให้ชัดเจนอย่างเงี้ยสอเสืออักเสบเช่นมันจะมีคำพูดแบบคำพูดยากๆที่เขาไว้สำหรับพูดผิดเราก็ต้องฝึกพูดให้มันถูกอย่างเช่นอะไรนะขอพูดช้าๆนะเพราะว่าผมก็ยังพูดไม่ถูกใช้คำนี้ผมก็ยังพูดไม่ถูกเลยนะครับเช่นอะไรเช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักฝัดอะไรนั่นน่ะเนี่ยเห็นว่าผมก็ยังพูดไม่ถูกเลยอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละอะไรแบบนี้ครับก็คือเราต้องฝึกพูดให้ถูกแต่ว่าในความเป็นจริงไม่ใช่ทุกคนจะพูดถูกหรอกส่วนใหญ่ก็พูดผิดกันนะแต่ว่าต้องใช้เวลานะครับอันนี้ใช้เวลานานมากอะไรเงี้ยคำพูดพวกนี้มันใช้เวลานานมากมันเป็นคำพูดที่ว่าแบบฝึกให้เราเนี่ยคือแบบประมาณว่าแบบฝึกให้เราพูดให้ถูกต้องเนาะอะไรแบบนี้มันต้องฝึกครับอันนี้คนปกติทั่วไปก็ต้องฝึกอันนี้ไม่ใช่แอสเพอร์เกอร์หรอกคนปกติทั่วไปก็ต้องฝึกงั้นก็อาจจะไม่ได้เหมือนกันแต่แอสเพอร์เกอร์จะฝึกยากกว่าหน่อยนะแต่ต้องใช้เวลานานกว่าหน่อยเนาะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการสื่อสารด้วยอะไรแบบนี้ครับนะแล้วก็สอนเรื่องของการโปรเจกต์เสียงด้วยครับการโปรเจกต์เสียงก็คืออย่างนี้คือเสียงเราเนี่ยมันจะมีแบบดังเบาใกล้ไกลไม่เหมือนกันอะไรแบบนี้ใช่ไหมถ้าเกิดเราโปรเจกต์เสียงได้ถูกจุดเนี่ยถ้ากับว่าเราใช้เสียงเข้าเป้าเรายิงเสียงไปถึงอีกฝั่งหนึ่งได้อย่างเข้าเป้าถ้าเราโปรเจกต์ได้ถูกต้องเนี่ยเสียงเบาแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งก็จะได้ยินเพราะว่าเราโปรเจกต์เสียงไปในทิศทางที่ถูกต้องอะไรแบบนี้ครับซึ่งมันจะมีผลกับนักแสดงไงก็คือนักแสดงแต่ละคนเนี่ยมันก็จะมีคาแรคเตอร์ที่ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นการใช้เสียงของคาแรคเตอร์ตัวละครนั้นก็จะไม่เหมือนกันอีกอะไรแบบนี้เนาะตัวละครบางตัวอาจจะเสียงเบาเสียงสูงอะไรอย่างนี้ใช่ตัวละครบางตัวก็เสียงดังอะไรแบบนี้เนาะนั่นแหละก็คือถ้าเราโปรเจกต์เสียงได้ถูกจุดถูกตำแหน่งมันก็จะทำให้เราเนี่ยใช้เสียงได้ถูกอะไรแบบนี้เนาะแต่ว่าอันนี้เราก็ไม่ต้องใช้กับการแสดงก็ได้เรามาใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้นะเราก็จะช่วยในการฝึกความยืดหยุ่นของเสียงเรานะจากเดิมคนที่ติดโมโนโทนอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยฝึกทำให้เราใช้เสียงได้ยืดหยุ่นมากขึ้นใช้เสียงได้หลากหลายมากขึ้นแล้วมันจะมีผลต่อการร้องเพลงด้วยครับเพราะว่ามันก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยมีเสียงสูงเสียงต่ำอะไรแบบนี้ได้ดีขึ้นเนาะมันเสียงมีอารมณ์มากขึ้นอะไรแบบนี้มันก็จะส่งผลให้เราเนี่ยเอาไปปรับเรื่องของการร้องเพลงได้ด้วยเนาะอะไรแบบนี้ครับเรียนเรื่อง creative ด้วยครับ creative ก็คือความคิดสร้างสรรค์เช่นยกตัวอย่างเช่นเอาขวดน้ำขวดนึงมาอย่างเงี้ยแล้วให้ทุกคนจินตนาการว่าให้มันเป็นอะไรก็ได้ที่เป็นทรงเดียวกับขวดน้ำแล้วก็ต่อกันไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้โดยที่ห้ามหยุดมันก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยใช้ความคิดสร้างสรรค์ต่อกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแบบคนนึงคิดเป็นอันนี้ใช่ไหมอีกคนนึงคิดเป็นอันนี้เช่นขวดน้ำคิดเป็นกระบอกน้ำแล้วก็โยนให้อีกคนนึงก็ต้องคิดทันทีเลยว่าขวดน้ำเป็นอะไรดีเป็นกระบอกไม้ไผ่อะไรแบบนี้มันต้องคิดทันทีทันใดต่อไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้เป็นการใช้ความคิดสร้างสรรค์การใช้ครีเอทีฟอย่างหนึ่งเนาะแล้วก็ที่สำคัญก็คือมันมีเรียนเรื่องของการใช้เสียงในลักษณะที่ว่าแบบครีเอทีฟด้วยก็คือเช่นเราลองพูดเป็นภาษาต่างด้าวดูแล้วลองสื่อสารดูอะไรแบบนี้มันก็เป็นครีเอทีฟอย่างหนึ่งนะอย่างเช่นพูดเป็นภาษาจีนพูดเป็นภาษาต่างดาวอะไรเงี้ยแล้วสื่อสารให้อีกคนนึงเข้าใจอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าเรามีการสื่อสารที่ดีพอนะครับถึงแม้ว่าเราไม่มีภาษาพูดที่ชัดเจนเราใช้ภาษาต่างด้าวเป็นภาษาพูดมันก็จะทำให้อีกฝั่งหนึ่งเข้าใจได้เหมือนกันเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งจะเข้าใจจากหน้าตาความรู้สึกเข้าใจจากสีหน้าท่าทางเข้าใจจากภาษามืออะไรแบบนี้ถ้าเข้าใจจากภาษากาย body language อะไรแบบนี้อีกฝ่ายหนึ่งจะเข้าใจถึงความต้องการอีกฝ่ายหนึ่งถ้าเกิดความต้องการของเราชัดเจนพอเราจะแสดงออกมาถึงแม้ว่าภาษาพูดจะไม่มีใช้ภาษาต่างด้าวแต่ความต้องการมันชัดเจนพออีกฝ่ายหนึ่งก็จะรับรู้ได้เหมือนกันอะไรแบบนี้ครับแล้วก็จะมีสอนเรื่องของ subtext ด้วยครับ subtext ก็คืออะไร subtext ก็คือเช่นมันมีเช่นบทเขาเรียกว่าอะไรตีโจทย์ออกมาครับตีความหมายจากไม่ใช่ตีความหมายตีโจทย์จากตัวหนังสือออกมาแล้วก็เอาออกมาแสดงเป็นตัวละครนั้นให้ได้ครับเช่นยักษ์ตัวใหญ่เดินค่อยๆอย่างเงี้ยสมมติว่าข้อความมีแค่นี้ใช่ป่ะเราก็ต้องตีโจทย์ออกมาว่ายักษ์ตัวใหญ่เราต้องเดินยังไงนะเราต้องเดินตัวใหญ่ใช่ป่ะแล้วก็ช้าๆเดินค่อยๆก็เดินย่องๆยักษ์ตัวใหญ่ทำท่าตัวใหญ่แล้วก็เดินย่องๆอะไรแบบนี้อันนี้ก็คือการตีความหมายจากซับเทคอย่างหนึ่งอะไรแบบนี้ครับซึ่งใช้ในการแสดงกันเยอะมากๆเนาะอะไรแบบนี้ก็คือนักแสดงที่เก่งเนี่ยจะต้องตีโจทย์จากซับเทคเก่งๆเพราะว่าด้วยความที่ว่าบทหนังบทละครเนี่ยมันเป็นแค่ตัวหนังสือไงแต่เราต้องตีความออกมาว่าบทแบบนี้ต้องใช้คำพูดแบบไหนเสียงแบบไหนนะจะต้องแบบเดินท่าทางแบบไหนนะให้มันตรงไปตามคาแรคเตอร์เดียวกันกับตัวบทอะไรแบบนี้ครับซึ่งนั่นแหละมันก็เอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้เหมือนกันครับอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมชอบมากเลยก็คือสอนเรื่องของ linking word ครับ linking word คืออะไรlinking word ก็คือคำเชื่อมใช่ป่ะแต่มันจะมีคำเชื่อมรวมไปถึงพวกคำสร้อยอะไรพวกนี้ด้วยมันจะมีคำสร้อยคำหนึ่งที่คนผิดกันเยอะมากๆเลยอย่างเช่นคำว่านะครับอย่างเงี้ยนึกสภาพสิคนเราเวลาพูดหน้าห้องพูดพรีเซนต์นะครับหรือว่าพูดออกกล้องอย่างเงี้ยจะลงท้ายกันว่าแบบนะครับกันเยอะมากๆแบบลงเช่นแบบประโยคท้ายแบบพูดนะครับนะครับบางคนเนี่ยนะครับทุกประโยคเลยถามว่ามันเป็นอย่างไรคนฟังไม่ช
อบไงครับ คือประโยคคุณชอบไหมอ่ะคุณก็ไม่ชอบใช่ไหมแบบลงท้ายด้วยนะครับทุกประโยคคนก็ไม่ชอบใช่ไหมอันเนี้ยต้องเกิดจากการฝึกครับคือไม่ฝึกก็ได้ในบางคนไม่ฝึกมันก็พอหลุดได้แต่บางคนเนี่ยไม่ได้แต่ส่วนใหญ่จะไม่หลุดกันส่วนใหญ่จะลงท้ายด้วยนะครับกันตลอดนะมันเป็นเหมือนกับคำสร้อยคำที่ติดอ่ะอันเนี้ยเขาก็จะมาสอนว่าเราจะมีวิธีฝึกอย่างไรให้เราไม่ติดคำพูดพวกนี้เนาะซึ่งผมก็ใช้เทคนิคที่เขาสอนเนี่ยแหละมาใช้เพราะสมัยก่อนผมก็ติดสมัยก่อนผมก็ลงท้ายด้วยนะครับอยู่บ่อยๆเหมือนกันแต่ว่าผมก็ฝึกมาเรื่อยๆจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยมันก็หลุดได้เนาะมันอาจจะเป็นชั่วโมงบินด้วยครับที่ว่าจะต้องฝึกนะแต่ว่ามันไม่ใช่หมายความว่าไอ้คำว่านะครับเนี่ยจะไม่มีเลยนะมันก็มีได้บ้างเหมือนกันแค่ว่ามันไม่ควรมีเยอะแค่นั้นเองไม่ควรจะมีทุกประโยคมันก็ยังมีได้อันนี้ก็คืออีกหนึ่งเทคนิคที่เขาสอนเนาะก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมชอบจากการเรียน acting ครับผมมาแชร์นิดนึงแล้วกันครับว่าเขาสอนอย่างไรนะที่ทำให้เราเนี่ยหลุดจากคำพูดไอ้นะครับเนี่ยได้เนาะเพื่อให้ทุกๆคนเอาไปใช้ได้เนาะจริงๆมันมีมากกว่านี้นะแต่ว่าผมแชร์ให้นิดนึงแล้วกันนะคืออย่างนี้คือใช้วิธีที่ว่าเราโฟกัสตัวเองตลอดครับว่าเราพูดผิดแล้วนะพอเราพูดคำพูดนี้เมื่อไหร่อ่ะผิดเมื่อไหร่อ่ะเราพูดนะครับเมื่อไหร่ให้เราจึ๊กคิดขึ้นมาเลยว่าเราพูดคำนี้อีกแล้วคำนี้เป็นคำที่เราไม่เอานี่เราพูดอย่างเป็นธรรมชาติครับพูดไปเลยอย่างเป็นธรรมชาติแต่ว่าพอเจอคำว่านะครับเมื่อไหร่ปุ๊บหยุดคิดเมื่อนั้นพอพูดไปอีกปุ๊บนะครับอีกหยุดคิดอีกหยุดคิดไปเรื่อยๆนะครับว่าแบบหยุดคิดเลยว่าคำนี้เป็นคำที่เราไม่เอาแค่นั้นเองครับเทคนิคมีอยู่แค่นี้ถามว่าทำไมถึงต้องหยุดคิดเพราะสมองจะรับรู้ได้ครับว่านี่คือคำที่เราไม่ต้องการคือถ้าเกิดเราพูดคำว่านะครับไปเรื่อยๆอย่างเป็นธรรมชาติแล้วเราไม่หยุดคิดสมองก็จะรับรู้ว่าไอ้คำพูดคำว่านะครับเนี่ยคือคำที่พูดได้ตามปกติเพราะมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นไงนึกออกไหมพูดไปปุ๊บก็ไหลลื่นไปเรื่อยๆไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ถ้าเกิดเราบันทึกเรามาแบบหยุดคิดเมื่อไหร่พอพูดคำว่านะครับปุ๊บเรามาคิดปุ๊บสมองจะรับรู้ได้แล้วว่านี่คือคำที่เราไม่ต้องการพอพูดอีกปุ๊บสมองก็รับรู้ได้แล้วว่านี่คือคำที่เราไม่ต้องการพอพูดไปอีกปุ๊บเจออีกปุ๊บเราก็หยุดคิดอีกปุ๊บสมองก็จะรู้แล้วว่านี่คือคำที่เราไม่ต้องการอีกอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เป็นการย้ำสมองไปเรื่อยๆว่านี่คือคำพูดที่เราไม่ต้องการนะอะไรแบบนี้สุดท้ายเนี่ยมันจะปรับเปลี่ยนได้เองนะแต่มันต้องใช้เวลาแต่สุดท้ายเนี่ยสมองจะเรียนรู้ได้เองว่านี่คือคำที่เราไม่ต้องการอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคครับที่ผมเอามาแชร์ให้กับทุกคนได้ฟังเนาะว่าเราจะมีวิธีหลุด linking word คำว่านะครับเนี่ยได้อย่างไรนะครับเรื่องต่อไปนะครับที่สอนก็คือสอนเรื่องของภาษาครับภาษาเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะแปลว่ายังไงเนาะแต่เอาเป็นว่ามันใช้เรื่องของ sensory กับใช้เรื่องของ awareness มากๆนะก็คือใช้ประสาทสัมผัสกับการรับรู้มากๆเนาะอย่างเช่นเขาฝึกให้เราเนี่ยนับ1 ถึง 20ยังไงก็ได้ให้ไม่ชนกันในห้องมีอยู่8คนทั้ง8คนนี้จะต้องนับ1 ถึง 20ยังไงก็ได้ให้มันไม่ชนกันอ่ะคือเรานับ1เพื่อนต่อไปนับ2เพื่อนต่อไปพูด3เพื่อนต่อไปพูด4ต้องพูดอย่างไรก็ได้ให้มันไม่ชนกันเมื่อไหร่นับ1ใหม่จนกว่าจะครบ20ซึ่งยากมากครับเพราะว่ามันต้องใช้ awareness มากๆในการที่จะดูคนอื่นว่าคุณจะพูดไหมเพื่อนคนไหนจะพูดเพื่อนคนไหนไม่พูดอะไรแบบนี้อ่านยากมากอะไรแบบนี้มันต้องอ่านคนอื่นให้ออกว่าแบบใครจะพูดคุณจะพูดไหมคุณจะไม่พูดอะไรแบบนี้นึกออกไหมมันก็เลยแบบต้องหาจังหวะกันให้เจอมันต้องใช้ทั้งจังหวะต้องใช้ทั้งแบบดูคนอื่นใช้สายตาใช้ทุกอย่างในการแบบคุณจะพูดไหมคุณจะพูดไหมมีอยู่8คนแต่ว่าแบบโอ้โหยากมากเลยอะไรแบบนี้เนาะซึ่งผมเนี่ยตายครับไม่ต้องห่วงผมแทบจะไม่พูดเลยครับเพราะผมอ่านคนอื่นไม่ออกครับเอาเน็ตผมไม่ดีนะครับผมก็แทบจะอ่านคนอื่นไม่ออกเลยว่าใครจะพูดใครจะไม่พูดมันมองไม่ค่อยออกมันต้องใช้สีหน้าแววตาต้องใช้การอ่านสีหน้าแววตาใช้การอ่าน body language อะไรพวกนี้มากๆอะไรแบบนี้เนาะอันนี้ก็คือการฝึก awareness อย่างนึงแล้วก็ฝึก awareness อีกแบบนึงก็คือฝึกยังไงดีเดินยังไงก็ได้ให้มันไม่ชนของคือแบบคนนึงจะเป็นคนบอกอีกคนนึงจะเป็นคนเดินต้องสื่อสารกันให้ได้คือแบบเช่นคนเดินเนี่ยจะเดินซ้ายใช่ป่ะซ้ายจะชนของนะต้องไปเดินขวาแทนไอ้คนพูดเนี่ยคนที่เห็นเนี่ยจะต้องบอกสื่อสารอะไรขวาซ้ายเพื่อทำให้คนที่เดินเนี่ยไม่ชนของเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องใช้เรื่องของการสื่อสารระหว่างคนมองทางนะครับกับคนที่เดินเนี่ยเดินแบบปิดตาแบบไม่เห็นทางอย่างเงี้ยจะต้องสื่อสารกันให้ดีแล้วก็ต้องมี awareness ที่ดีพอด้วยที่จะรับรู้ได้นะว่าคู่ของตัวเองเนี่ยจะสื่อสารซ้ายขวาหน้าหลังให้เดินยังไงเพื่อให้มันไม่ชนของแบบนี้ที่สำคัญคือมันเดินพร้อมกัน4คู่ด้วยไงมันเลยทำให้เสียงเนี่ยสับสนกันไปหมดเพราะฉะนั้น awareness ต้องดีมากพอที่จะทำให้รู้นะว่าคู่ของตัวเองคือใครเสียงของตัวเองคือใครอะไรแบบนี้อะไรแบบนี้ครับซึ่งบอกได้เลยนะว่าอันนี้คือตอนคัสท้ายๆแล้วยากมากผมแทบจะทำไม่ได้ผมมั่วมากผมพูดตรงๆคือผมมั่วไปหมดผมเดินไม่ได้ผมเป็นคนบอกเขาครับแต่ผมสื่อสารไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยบอกนั่นแหละคือจากทั้งหมดที่ผมเล่ามาเนี่ยมันเลยทำให้รู้ไงว่าปัญหาพวกนี้ Asperger Syndrome เจอปัญหาหมดกับทุกอย่างทุกกิจกรรมที่เล่ามาเลยเพราะฉะนั้นถามว่าทำไมครู acting coach ถึงมองไม่ออกเขามองออกแค่ว่าเขาไม่พูดแค่นั้นเองเนาะพอเราไปบอกเขาตอนท้ายคาบเราไปบอกเขาไม่ท้ายคาบหรอกบอกช่วงประมาณกลางๆคาบเขาก็รู้เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่แปลกใจหรอกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาดูเขาก็รู้ว่าเราไม่ได้มี
เรียกว่าไม่ได้ปกติอ่ะมีบางอย่างที่แปลกๆมีบางอย่างที่ผิดปกติเขาสอนมาเขาก็รู้ว่าเราไม่ได้ปกติอะไรแบบนี้แต่ว่ามันเรียนได้ไงแล้วมันก็เป็นการเรียนแบบเป็นการเรียนเอาสนุกอ่ะมันไม่ได้เรียนแบบเพื่อแบบเอาไปพัฒนาในการใช้เป็นนักแสดงจริงๆอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยไม่ได้ซีเรียสหรือจริงจังขนาดนั้นก็ถือว่าทำได้เท่าไหร่ก็ทำได้เท่านั้นไปอะไรแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาอย่างหนึ่งไปอะไรแบบนี้ครับเนาะนั่นแหละก็ประมาณนี้แล้วกันสิ่งที่ผมเล่าให้ฟังก็ประมาณนี้ครับสุดท้ายที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยคุณคงจะเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่าการเรียน acting นั้นมีประโยชน์กับกลุ่ม Asperger Syndrome อย่างไรนะมันเป็นการพัฒนากลุ่ม Asperger Syndrome อย่างโดยตรงเลยนะครับพัฒนาอย่างถูกจุดโดยตรงเลยทุกอย่างเลยที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยที่เราเรียนกันเนี่ยทุกอย่างเลยมันคือการพัฒนากลุ่ม Asperger Syndrome หมดเลยเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องพูดก่อนนะว่าถ้าเกิดว่าเป็นน้อยๆเนี่ยคุณก็เรียนได้นะครับคุณก็อาจจะเรียนกับคนปกติไปก็ได้นะครับแต่ว่าคุณก็ต้องเข้าใจว่าต้นทุนคุณน้อยกว่าคนปกติเนาะแต่ว่าก็ต้องพูดตรงๆแหละว่าคือการเรียน acting เนี่ยกับคนปกติเนี่ยเขาออกแบบมาให้คนปกติเนี่ยเพราะฉะนั้นบางอย่างมันยากเกินไปสำหรับคนที่เป็น Asperger สำหรับคนที่เป็น Autistic High Function นะมันยากเกินไปเนาะแต่ว่าไม่เป็นไรก็เรียนไปก็ได้เนาะก็คือเรียนไปเอาแบบเอาเป็นการพัฒนาไปอะไรแบบนี้ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นเพราะว่าต้นทุนเราน้อยกว่าคนอื่นก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดว่ากลุ่ม Asperger ที่เป็นเยอะหรือกลุ่ม Autistic ที่เป็นเยอะเนี่ยผมมองว่าไม่ได้นะครับไม่เวิร์กนะเพราะว่า acting coach เนี่ยเขาไม่ได้เรียนด้านการโค้ช Autistic มานะเขาเรียนเรื่องของการโค้ชคนปกติมาเพราะฉะนั้นเขารับมือไม่ได้นะครับผมเคยคุยกับ acting coach อยู่แหละเขาบอกว่าถ้าเป็น Autistic ที่เป็นเยอะหน่อยเขาก็รับมือกันไม่ได้เขาสอนไม่ถูกนะครับเขาไม่รู้วิธีการสอนเขาไม่รู้ว่าจะโค้ชยังไงเพราะว่าเขาไม่ได้เรียนมาถ้าเกิดคนที่เป็นเยอะๆเนี่ย Asperger ที่เป็นเยอะหรือว่ากลุ่มออทิสติกที่เป็นเยอะๆผมบอกเลยว่าไปสายดราม่าเทอราปีครับคือสายละครบำบัดหรือว่าการแสดงบำบัดกลุ่มนั้นมากกว่าเพราะว่ากลุ่มนั้นเขาออกแบบมาเพื่อเป็นการพัฒนากลุ่มเด็กพิเศษโดยตรงนะครับเขาออกแบบมาแบบนี้เขาไม่ได้ออกแบบมาให้ใช้กับคนปกติเขาออกแบบมาให้ใช้กับเด็กพิเศษนะดราม่าเทอราปีนะไปสายนี้นะการละครบำบัดนะครับสายนี้เพราะว่าสายเรียน acting ปกติเนี่ยเขาออกแบบมาให้กับคนปกติเนาะซึ่งถ้าต้นทุนคุณต่ำมากๆคุณก็เรียนกับเขาไม่ไหวพูดตรงๆมันก็ไม่เวิร์กนะแต่ถ้าเกิดเป็นน้อยๆก็ยังพอมั่วได้ก็มั่วไปก่อนก็ได้อย่างผมอย่างเงี้ยที่ผมบอกไปนะว่าครู acting coach ที่สอนผมเขาก็รู้แหละว่าผมมีบางอย่างที่ไม่ปกติเนาะเขาก็เห็นนะครับเขาสอนมาเขาก็รู้แต่ว่าเขาก็มองว่ามันเป็นการเรียนเอาสนุกเป็นการเรียนเพื่อพัฒนาตัวเองไม่ได้เรียนเพื่อเป็นนักแสดงจริงๆเพราะเราไม่ได้เป็นนักแสดงจริงๆไงเราไม่ได้ต้องการจะเป็นนักแสดงจริงเพราะฉะนั้นเขาเลยไม่ได้จริงจังมากเพราะฉะนั้นได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นเนาะต้นทุนน้อยกว่าคนปกติก็แค่น้อยกว่าคนปกติแต่มันก็พัฒนากันได้แค่ว่าต้องใช้เวลานานกว่าคนปกติแค่นั้นเองเขาก็มองว่าเรียนไปเพื่อพัฒนาเท่านั้นเองนะเพราะว่าเราไม่ได้คิดจะเป็นนักแสดงอยู่แล้วเขาก็ไม่ได้จริงจังอะไรอยู่แล้วครับนะก็สำหรับประโยชน์ของการเรียน acting ก็จะมีประมาณนี้ครับก็เอามาเล่าให้ทุกๆคนได้ฟังไปแล้วก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้กับลูกหลานของท่านดูนะแล้วก็เผื่อใครที่สนใจเรื่องของการเรียน acting ก็จะได้รู้เนาะว่าการเรียน acting เนี่ยมันมีประโยชน์ต่อการพัฒนาเด็กกลุ่ม Asperger Syndrome อย่างไรนะครับนั่นแหละก็จะได้รู้กันนะว่ามันเรียนอย่างไรทั้งนี้ทั้งนั้นนี่คือการเรียน Basic Acting แค่โค้ดเดียวนะถ้าเรียนลึกกว่านั้นเรียนโค้ดต่อๆไปที่อาจจะลึกกว่านี้มันก็จะเป็นอีกแบบนึงเนาะแล้วก็แต่ละที่เนี่ยอาจจะเรียนแตกต่างกันบ้างเนาะอันนี้แล้วแต่ที่คุณต้องไปศึกษาเองว่าแต่ละที่เรียนอย่างไรนะแต่ว่า Basic Acting เนี่ยจะคล้ายๆกันแหละไม่ได้หนีกันมากนักครับก็สำหรับข้อมูลในวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับนี่คือแนวคิดดีๆจากพีสุรเชษฐ์หวังว่าข้อมูลในวันนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านครับขอบคุณครับ